อุ้ยแล้วเราเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นไงครับตอนนั้นก็ตอนแรกผมมาจอดรออยู่ตรงก่อนหน้านั้นแล้วแป๊บเดียวเองครับแล้วพอดีรถเขาออกมาได้มันชะลอแป๊บนึงฝนน่ะผมก็ตามมาตามมาติดเลยเงี้ยครับแล้วพอดีลมมาข้างขวาเนี่ยแรงมากจนคันหน้าไปได้แต่ผมรู้เลยว่ามันลงมาแล้วครับสาเหตุเกิดจากลมพายุลมทางขวาแรงแล้วมีใครเป็นอะไรไหมครับไม่มีครับแล้วพี่กำลังไปไหนกันครับเนี่ยผมไปส่งแม่ที่ลพบุรีมาครับกำลังกลับสมุทรปราการครับมากัน3 คนนะ3 คนครับครับลมแรงกันนะไม่น่าตาไอ้นี่ขาด